วันหนึ่งคุณแม่ฮอลลี่ผู้ใจดีเดินลงไปรดน้ำดอกไม้ในสวนณตอนนั้นนางเห็นนายพรานจ้ำม่ำ3 คนกำลังมองมาทางบ้านของนางคุณแม่ฮอลลี่จึงเดินไปหาพวกเขาด้วยความสงสัยอ้าวสวัสดีจ้าพวกคุณมาทำอะไรในบ้านฉันเหรอสวนนี้แล้วก็บ้านหลังนี้อยู่ในเขตล่าสัตว์ของพวกเราเพราะฉะนั้นคุณจะต้องย้ายบ้านออกไปเดี๋ยวนี้เราจะรื้อบ้านของคุณและสร้างกระท่อมล่าสัตว์ที่นี่เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงกันน่ะฉันอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วนะอย่าเรื่องเยอะนักเลยนะยายแก่ถ้าไม่ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เราก็จะพังบ้านของคุณคืนนี้ตอนหลับซะเลยเหล่านายพรานเดินเข้าไปในบ้านพร้อมเสียงหัวเราะคุณแม่ฮอลลี่พยายามหยุดพวกเขาแต่ก็ไม่ได้ผลนายพรานทั้ง3เริ่มทำลายประตูและหน้าต่างด้วยขวานของตนคุณแม่ฮอลลี่รีบวิ่งไปยังสวนดอกไม้ที่อยู่ลึกในป่าและรีบตะโกนร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยมีใครได้ยินไหมณตอนนั้นเองเอมิลี่ก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากบ่อน้ำเอ๊ะนั่นคุณแม่ฮอลลี่หรือเปล่าคะเกิดอะไรขึ้นโอ้เอมิลี่หนูต้องมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลยแม่ต้องการความช่วยเหลือเอมิลี่ทิ้งงานปักในมือและปีนเชือกลงไปในบ่อน้ำคุณแม่ฮอลลี่ดีใจมากที่ได้พบเธอโอ้เมื่อเช้านี้มีนายพราน3 คนมาพวกเขาจะพังบ้านแม่แล้วสร้างเป็นกระท่อมล่าสัตว์ให้ได้อ้าวแต่คุณแม่อยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้วพวกเขาทำอย่างนั้นไม่ได้นะหนูรู้แล้วไปค่ะเราจะไปเอาบ้านคืนมาจากนายพรานกันในขณะที่เหล่านายพรานกำลังพังทลายด้านในตัวบ้านก็มีเงาดำวูบผ่านหน้าต่างไปเฮ้ยเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าอะไรเหรอหมีหรือเปล่าพวกเขาตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นเงาเดียวกันนี้วูบผ่านหน้าต่างไปเป็นครั้งที่2ฮะมันผ่านไปอีกแล้วต้องเป็นหมีแน่ๆเลยเหล่านายพรานหยิบธนูแล้ววิ่งออกไปแต่แทนที่จะเป็นหมีพวกเขากลับเห็นแม่มดแก่อัปลักษณ์นางหนึ่งน้อยพวกนายพรานบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยพูดผีปีศาจออกไปเสียเดี๋ยวนี้ไปเหล่านายพรานไม่รู้เลยว่าแม่มดอัปลักษณ์ผู้นี้ก็คือคุณแม่ฮอลลี่นั่นเองผีไม่มีจริงหรอกยายแม่มดแก่ถ้าไม่เชื่อหายนะจะบังเกิดแก่พวกเจ้าข้าเป็นแม่มดที่อาวุโสที่สุดแห่งป่านี้ไม่ว่าคุณแม่ฮอลลี่จะพูดอะไรกับนายพรานนางก็ไม่สามารถทำให้พวกเขาเชื่อได้เลยนายพรานยังคงรื้อทำลายบ้านต่อไปคุณแม่ฮอลลี่บอกเอมิลี่ว่านางหลอกนายพรานไม่สำเร็จแต่เอมิลี่มีอีกความคิดหนึ่งเกิดเสียงเขย่าขวัญดังกึกก้องไปทั่วบ้านในขณะที่นายพรานร่างใหญ่ทั้ง3กำลังโยนของออกทีละชิ้นข้าคือจิตวิญญาณแห่งบ้านหลังนี้บัดนี้ข้าต้องได้พบพวกเจ้าเหล่านายพรานหวาดกลัวกับเสียงนี้พวกเขามองเลิกลักไปทั่วแล้วจู่ๆแจกันใบหนึ่งบนโต๊ะก็ตกลงแตกเสียงดังแจกันตกได้ยังไงก็นายทำมันตกเปล่าสักหน่อยเขาต่างหากเปล่านะนายต้องเท้าไปเตะแง่เลยหยุดทำเสียงหลอนๆนั่นสักทีฉันเปล่าทำนะนายพูดอะไรกันไม่ใช่พวกเราสักหน่อยในขณะที่เหล่านายพรานเถียงกันไปมาหนังสือหลายเล่มก็เริ่มล่วงหล่นลงพื้นเองเหล่านายพรานสู้ความกลัวไม่ไหวจึงรีบเพ่นแนบออกจากบ้านไปแล้วเอมิลี่ก็โผล่หัวออกมาจากด้านหลังที่นั่งที่เธอซ่อนอยู่และหัวเราะเบาๆปรากฏว่าเอมิลี่เป็นคนข่มขวัญนายพรานพวกนั้นด้วยการทำเสียงและใช้เชือกที่มองไม่เห็นทำให้หนังสือร่วงหล่นลงมาพวก
นางแม่มดแกนั่นทำเราสับสนไปหมดเราไปทำงานกันต่อเถอะเมื่อเหล่านายพรานเข้ามาพวกเขาก็เห็นผีตัวหนึ่งที่มีตาสีดำใหญ่โตอยู่ต่อหน้าพวกเขาเหล่านายพรานหกเขมรล้มลุกเพ่นหนีออกจากบ้านและไม่กล้ากลับมาเหยียบที่นั่นอีกเลยปรากฏว่าผีตัวนั้นก็คือคุณแม่ฮอลลี่นั่นเองเหล่านายพรานรีบวิ่งอย่างขาดสติและกว่าจะรู้ตัวพวกเขาก็หลงทางซะแล้วในขณะนั้นเองพวกเขาก็พบสาวน้อยผู้หนึ่งในป่านี่สาวน้อยอย่าไปทางนั้นเลยบ้านหลังนั้นมีผีสิงเต็มไปหมดเลยสงสัยผีนั่นจะสาปเราทำให้เราหลงทางซะแล้วโอ้ไม่นะแย่จังเลยงั้นเอากุญแจนี้ไปค่ะจะมีประตูทองคำปรากฏขึ้นคุณก็หนีไปทางนี้เลยนะนายพรานเลยได้รับกุญแจนั้นมาแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าสาวน้อยผู้นั้นก็คือเอมิลี่ผู้เขย่าขวัญตนเองนั่นเองไกลออกไปข้างหน้าเล็กน้อยประตูทองคำปรากฏขึ้นต่อหน้าเหล่านายพรานรูปลักษณ์ของนายพรานแต่ละคนเปลี่ยนไปเมื่อเดินผ่านประตูนั้นขวานและธนูของพวกเขาหายวับไปฉันจะไม่ล่าสัตว์อีกแล้วสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนของฉันจะเคารพธรรมชาติปกป้องต้นไม้และพืชพันธุ์ทั้งปวงฉันจะไม่ทำร้ายบ้านหรือทรัพย์สินใครอีกนายพรานทั้ง3กลับตัวกลับใจกลายเป็นบุรุษจิตใจงามและจากไปส่วนอีกด้านหนึ่งเอมิลี่ก็กลับไปหาคุณแม่ฮอลลี่ เห็นไหมคะคุณแม่ฮอลลี่ว่าแล้วว่าเราต้องได้บ้านกลับมา นั่นสิสรุปว่านายพรานจับเราไม่ได้แต่เราจับพวกเขาได้แต่ทว่าบ้านของคุณแม่ฮอลลี่ก็อยู่ในสภาพปรักหักพังเสื่อมโทรมทั้งสองจึงช่วยกันซ่อมแซมปรับปรุงบ้านด้วยกันอย่างไรก็ตามพวกเขาต้องไปขอให้เอมม่าเข้ามาช่วยแต่เอมม่าเธอไม่ชอบทำงานนี่นาเอมิลี่ไปยังสวนดอกไม้และร้องเรียกเอมม่าเมื่อเอมม่ารู้ว่าคุณแม่ฮอลลี่ต้องการความช่วยเหลือเธอก็รีบตอบรับและมาทันทีพวกเขาใช้เวลาหลายวันในการซ่อมแซมบ้านและทำความสะอาดทุกอย่างพอตกดึกพวกเขาก็มานั่งรวมกันที่โต๊ะซึ่งเต็มไปด้วยอาหารน่าอร่อยและพูดคุยกันเรื่องความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างผู้หญิงเพราะเมื่อผู้หญิงช่วยเหลือกันและกันการแก้ปัญหาทุกอย่างก็กลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นหลายเท่าในดินแดนแห่งหนึ่งมีพระราชวังสีชมพูจัดงานเต้นรำตระการตาซึ่งเป็นที่ที่เหล่าเจ้าหญิงเต้นรำอย่างสนุกสนานเป็นเวลาหลายชั่วโมงอีกด้านหนึ่ง1 ตา 2 ตาและ3 ตาใฝ่ฝันที่จะไปร่วมงานเต้นรำในวังบ้างแต่ผู้ที่จะไปร่วมงานในวังได้นั้นต้องได้รับจดหมายเชิญเท่านั้นแต่ผ่านไปแล้วหลายเดือนก็ยังไม่มีจดหมายส่งมาถึงบ้านของพวกเธอสักฉบับวันหนึ่งแม่ให้ทองคำเต็มกำมือกับ1 ตาและ2 ตาเอานี่ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆนะวันไหนจดหมายมาถึงลูกๆจะได้มีชุดพร้อมใส่ไปงานเต้นรำนางพูดในขณะที่2 สาวพากันแย่งทองคำกัน2 ตาก็มองพวกเธอด้วยความเศร้าแม่คะหนูก็อยากซื้อชุดใหม่ไปงานเต้นรำหนูขอทองคำบ้างได้ไหมคะแม่ควักต่างหูไร้ค่าเก่าๆออกมาจากกระเป๋าและโยนไว้ตรงหน้า2 ตาเอานี่มันมีราคาอยู่นะเอาไปแลกซื้อที่อยากได้แล้วกันนางพูด 2 ตาออกจากบ้านไปพร้อมน้ำตาเพราะแม่รัก1 ตาและ3 ตามากแต่มักใจร้ายกับ2 ตาอยู่เสมอ2 ตาสังเกตเห็นแสงสะท้อนออกมาตรงมุมขยะที่อยู่ไม่ไกลนักด้วยความสงสัยเธอจึงเดินเข้าไปใกล้และเธอก็พบรองเท้าสีแดงเข้าขณะที่เธอกำลังจะลองสวมรองเท้าคู่นั้นเสียงตะโกนของแม่ก็หยุดเธอไว้ซะก่อน2 ตา
สองตามารีบเตรียมอาหารเร็วเข้าสองตารีบกลับเข้าบ้านและซ่อนรองเท้าคู่นั้นไว้ใต้ผ้าห่มไม่ให้ใครเห็นในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงขณะที่1 ตาและ3 ตากำลังลองเสื้อผ้าใหม่ที่ซื้อมาจากตลาดซองจดหมายสีทองก็ถูกสอดเข้ามาทางใต้ประตูเมื่อแม่เห็นจดหมายเข้าก็ตะโกนด้วยความดีใจสาวๆเร็วเข้าเราจะได้ไปงานเต้นรำแล้วขณะที่สาวๆรีบเตรียมตัวให้พร้อม2 ตาก็ขอเสื้อผ้าจาก1 ตาและ3 ตาของเธอนะอยู่นี่เอานี่ไปไม่ได้นะแต่งตัวอย่างนี้เขาไม่ให้เข้างานหรอก2 ตากลับเข้าห้องไปอย่างเศร้าส้อยขณะที่พี่น้องและแม่ของเธอกำลังออกจากบ้านเพื่อไปงานเต้นรำเธอก็เอารองเท้าที่ซ่อนไว้ใต้ผ้าห่มออกมาโอ้รองเท้าแดงฉันสวมเธอไปงานเต้นรำอย่างเดียวก็ไม่ได้ฉันต้องมีชุดเดรสใหม่ด้วยตอนที่2 ตาสวมรองเท้าสีแดงเสื้อผ้ามอซอของเธอก็หายวับไปแทนที่ด้วยชุดเดรสเปล่งประกายวิบวับ2 ตาแทบไม่อยากเชื่อเวทมนต์ของรองเท้าสีแดงและรีบไปยังวังทันทีด้วยความตื่นเต้นเมื่อเธอเข้าไปในห้องจัดงาน1 ตา3 ตาและแม่ก็แทบไม่เชื่อภาพที่เห็นอะไรกันเป็นไปไม่ได้2 ตาดูงดงามมากด้วยรองเท้าวิเศษจนสาวๆคนอื่นจ้องมองเธออย่างไม่วางตาด้วยความชื่นชมเมื่อ3 ตา1 ตาและแม่ออกจากวังไปด้วยความอับอาย2 ตาก็เต้นรำกับเหล่าเจ้าหญิงทั้งคืนโดยใส่รองเท้าสีแดงเพราะหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความดีงามย่อมได้รับการตอบแทนด้วยสิ่งที่ดีที่สุดเสมอDahulu kala, di sebuah desa yang jauh, ada seorang wanita yang licik yang tidak suka bekerja sama sekali. Wanita ini memiliki 2 anak perempuan bernama Emily dan Emma. Emma adalah seorang gadis pemalas dan tidak berbakat. Di sisi lain, Emily adalah seorang gadis yang sangat pekerja keras dan begitu berbakat. Tapi, ibu mereka lebih mencintai Emma karena dia lebih muda dan dia masih memperlakukannya seperti bayi. Itu sebabnya dia menyuruh Emily untuk melakukan semua pekerjaan. Emily, ayo cepat bersih-bersihnya dan segera selesaikan sulamannya. Karena kemalasan ibu dan adik perempuannya, hanya Emily yang pergi ke pasar di siang hari untuk menjual kerajinan jahitan tusuk silangnya. Ketika dia pulang ke rumah, ibunya hanya mau memasak untuk Emma. Di sisi lain, Emily mencoba untuk merasa kenyang dengan memakan makanan sisa. Suatu hari, Emily pergi keluar menuju ke tepi sumur untuk membuat jahitan tusuk silang. Dia mulai menyulam jahitan tusuk silangnya dengan kain rajutan di tangannya. Pada saat itu, tiba-tiba seekor ayam jantan menaikinya dan mulai berkokok. Kokoruyok, kokoruyok. Apa yang kau lakukan di atas kepalaku, ayam jantan? Oh tidak, sulamanku jatuh. Emily begitu sedih karena dia telah menjatuhkan jahitan tusuk silangnya ke dalam sumur. Kalau ibu tahu, dia akan sangat marah. Aku harus bagaimana sekarang? Kokoruyuk, gunakan akalmu pakai ember itu. Ember berakal, kokoruyuk. Emily, seperti yang dikatakan ayam jantan, dia meraih ember yang tergantung di sumur. Dia baru saja akan mengambil ember dengan tangannya ketika dia kehilangan keseimbangan sejenak dan mulai jatuh ke dalam sumur. Ketika Emily membuka matanya, dia mendapati dirinya ada di sebuah taman yang dipenuhi bunga berwarna-warni. Tempat yang sangat indah. Aku ada di mana sekarang? Ketika dia berjalan sebentar, seekor kelinci muncul di depannya.
Tolonglah aku. Aku tidak bisa menariknya keluar. Emily bergegas menolongnya dan menarik wortel yang diinginkan kelinci dari dalam tanah dalam satu gerakan. Saat kelinci pergi dengan senang hati, Emily pun pergi. Terima kasih banyak, ini enak sekali. Dia melihat setangkai mawar yang akan mengering di sedikit kejauhan. Hei, tolong beli aku sedikit air, atau aku akan layu dan membusuk. Emily bergegas pergi ke air mancur untuk memenuhi keinginan mawar, mengambil air di telapak tangannya dan mengguyurkannya ke dalam akar sang mawar. Mawar dihidupkan kembali dan mengeluarkan aroma segar. Terima kasih banyak, hidupku akan lebih panjang. Emily melanjutkan perjalanannya. Setelah beberapa saat, dia menemukan sebuah rumah. Di depan rumah itu, seorang wanita aneh yang tampak seperti penyihir jahat sedang menatapnya. Emily sangat takut pada wanita ini. Dia ingin segera pergi dari sana. Kau tidak perlu takut padaku, anakku. Kemarilah, ada yang harus aku katakan padamu. Emily pergi menuju wanita itu dengan rasa penasaran. Namaku Holly. Semua orang sangat menyukaiku. Jika kau menjaga rumah kecilku dengan sangat baik, kau boleh tinggal selama yang kau mau. Yang kau perlu lakukan hanyalah menutup tempat tidurku dengan bulu angsa setiap paginya. Dan aku juga tidak tahu arah jalan pulang. Jadi aku bisa tinggal di sini beberapa saat. Emily menjaga rumah itu dengan sepenuh hati, seperti yang diinginkan Ibu Hall. Setiap pagi, tanpa bosan, dia tidak lalai menutup tempat tidur Ibu Holly dengan bulu unggas. Ibu Holly sangat menyayangi Emily. Lalu dia menyiapkan makan malam yang sangat lezat untuknya. Begitulah hari-hari berlalu. Meskipun Emily sangat senang di sini, dia mulai merindukan rumah aslinya. Ibu Holly, kau tahu aku sangat menyayangimu, tapi aku ingin segera pulang. Oh, Emily, aku sangat senang kau bekerja dan menemaniku di sini. Tentu saja kau boleh pulang sekarang, dan aku akan segera mengantarkanmu. Oh, terima kasih, Ibu Holly. Ibu Hall membawa Emily ke sebuah pintu emas yang besar. Saat Emily melewati pintu ini, dia mengenakan pakaian yang baru dan emas. Ada sedikit hadiah untukmu karena kau telah bekerja dengan cinta. Dan ini adalah sulaman yang kau jatuhkan ke dalam sumur. Ambillah. Terima kasih banyak, Ibu Holly. Kau adalah orang yang baik. Kemudian, Ibu Holly menutup mata Emily dengan tangannya dan memintanya untuk menghitung sampai 3. 1, 2, 3. Saat Emily membuka matanya, dia mendapati dirinya berada di depan rumahnya. Kukoroyo. Emily kembali, dia seorang gadis emas sekarang. Kukoroyo. Melihat Emily, ibu dan adiknya Emma sangat terkejut. Tapi bagaimana mungkin? Di mana kau dapatkan gaun cantik itu? Emma, diam! Anakku sayang, ibu sangat khawatir padamu. Katakanlah di mana kau dapatkan semua perhiasan ini? Emily menjelaskan semuanya satu persatu. Pada saat itu, ibunya berpikir bahwa Emma juga bisa melakukan hal yang sama. Dengan tamaknya, dia mengirim Emma ke tepi sumur. Emma menjatuhkan jahitan tusuk silang ke dalam sumur. Dia melompat mengejarnya. Ketika dia membuka matanya, dia menemukan dirinya di dalam taman yang misterius di mana Emily berasal. Dia melihat seekor kelinci setelah berjalan beberapa saat. Kelinci itu meminta pertolongan pada Emma untuk mengeluarkan wortel dari tanah. Aku tak
tidak mungkin mengotori tanganku hanya untuk seekor kelinci. Emma berjalan tanpa menolong kelinci itu. Dia melihat setangkai mawar yang mengering di depannya. Mawar itu meminta pertolongan. Aku tak mungkin memberimu air, karena kau punya banyak duri, dan itu bisa menyakitiku. Emma pergi tanpa membantu mawar. Akhirnya, dia menemukan rumah Ibu Holly. Aku dengar kau membutuhkan seseorang untuk bekerja di sini. Kau bisa memberiku pekerjaan? Ingat, setiap pagi kau harus meletakkan bulu angsa di tempat tidurku. Emma menyetujui semuanya. Dia bekerja dengan baik di hari pertamanya. Meletakkan bulu unggas dengan rapi di atas kasur. Tapi di hari-hari berikutnya, dia mulai menghindari pekerjaan. Rumah itu mulai kotor hari demi hari. Dan Emma tidak peduli dengan bulu unggas di atas tempat tidur Ibu Holly. Ibu Holly sangat marah melihat Emma tidak bekerja sesuai dengan janjinya. Aku rasa sudah saatnya kau harus pulang sekarang. Emma sangat senang mendengar ini. Karena dia sangat menginginkan perhiasan emas dan baju-baju yang cantik secepatnya. Hore, aku akan mendapatkan hadiahku dan pulang. Ibu Holly mengantarnya ke gerbang pintu emas. Saat Emma melewati pintu itu, dia malah dihujani lumpur, bukan emas. Kenapa jadi begini? Ini apa? Pintu ini tidak menghujanimu dengan emas karena kau tidak melakukan pekerjaan dengan baik. Sekarang hitunglah sampai 3 dan segeralah pulang. 1, 2, 3. Kemudian dia mendapati dirinya di taman rumahnya. Melihatnya, sang ayam jantan mulai berkokok. Kukuruyuk. Emma kembali, dia adalah seorang gadis lumpur sekarang. Kukuruyuk. Ibu dan adik perempuannya Emily sangat kaget melihat Emma di dalam lumpur. Emma memberitahu mereka bahwa pakaian berlumpur ini adalah hadiah untuknya karena tidak melakukan pekerjaan dengan baik yang telah diberikan Ibu Hall padanya. Sejak hari itu, Emma mengerti pentingnya melakukan pekerjaan dengan cinta dan menjadi lebih pintar, serta mulai membuat jahitan tusuk silang seperti kakaknya Emily. Dengan demikian, kedua saudari itu hidup bahagia dengan membuat dan menjual jahitan tusuk silang bersama.